จัยนี้จะเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีที่ไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทยเพื่อให้เราสามารถมีเทคโนโลยีที่เราทำได้เองเอามาใช้ในการศึกษาวิจัยต่ออีกเพื่อสร้างทั้งความรู้พื้นฐานที่เกี่ยวข้องแล้วก็การพัฒนาประยุกต์ไม่ว่าทางด้านการเกษตรทางด้านวัสดุศาสตร์ทางด้านการแพทย์ได้ในอนาคตเนี่ยจะมีการสร้างเครื่องที่เรียกว่าเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชั่นนะครับหรือเครื่องโตคามักที่จะมีพลาสมาข้างในที่มีสถานะใกล้เคียงกับดวงอาทิตย์นะครับซึ่งพลาสมาที่เกิดขึ้นเนี่ยจะสามารถให้พลังงานได้อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นงานวิจัยที่จะบอกเล่าในวันนี้นะครับเป็นผลมาจากงานวิจัยที่เคยทำวิจัยตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ใช้เวลาสะสมองค์ความรู้ทีมวิจัยอย่างต่อเนื่องนะครับจนกระทั่งเมื่อ3 ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนเพื่อพัฒนาเครื่องพลาสมานี้เป็นเครื่องแรกในประเทศไทยนะครับแล้วก็เครื่องแรกในอาเซียนด้วยนะครับซึ่งเราก็ได้ประสบความสำเร็จจากการใช้ความพยายามของทีมนักวิจัยนะครับแล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนจนกระทั่งประสบความสำเร็จมีเครื่องที่เรียกว่าเครื่องพลาสมาเชิงเส้นความหนาแน่นสูงนะครับด้วยคลื่นเฮลิคอนเป็นเครื่องแรกในประเทศไทยเครื่องพลาสมาเชิงเส้นความหนาแน่นสูงเนี่ยจริงแล้วต้องย้อนกลับไปตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับหลังสงครามโลกที่2เนี่ยประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นรัสเซียหรืออเมริกายุโรปต้องการที่จะหาเทคโนโลยีนิวเคลียร์เพื่อใช้ในทางสันตินะครับเพราะว่าในช่วงสงครามโลกเนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีนิวเคลียร์ในการทำลายล้างนะครับที่ญี่ปุ่นระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมากับนางาซากิในช่วงนั้นเนี่ยพัฒนาการทางฟิสิกส์ก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าดวงอาทิตย์ของเราที่ให้พลังงานกับโลกเราอย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานที่ได้จากกระบวนการทางฟิสิกส์ที่เรียกว่านิวเคลียร์ฟิวชั่นนะครับเกิดจากการที่ในใจกลางของดวงอาทิตย์เนี่ยไฮโดรเจนเนี่ยมันกลายเป็นพลาสมาก็คือไฮโดรเจนแตกตัวกลายเป็นไอออนหรือโปรตอนโดยแรงดันโน้มถ่วงที่มากมายมหาศาลเนี่ยทำให้ตัวโปรตอนเนี่ยมันเกิดการหลอมรวมเข้าด้วยกันหรือเราเรียกว่าเกิดการฟิวชั่นกระบวนการเกิดฟิวชั่นเนี่ยเราเรียกว่านิวเคลียร์ฟิวชั่นเพราะว่ามันเกิดในระดับนิวเคลียสกระบวนการดังกล่าวเนี่ยจะปล่อยพลังงานมาอย่างต่อเนื่องเพราะนั้นทำให้ดวงอาทิตย์ทั้งดวงเนี่ยก็คือแหล่งพลังงานที่ส่งมาที่โลกเรานะเกิดพัฒนาการต่างๆขึ้นมาเกิดเทคโนโลยีต่างๆขึ้นมานะครับเพราะความเข้าใจทางฟิสิกส์ในยุคหลังสงครามโลกที่2เนี่ยก็เลยนำมาสู่การคิดร่วมกันว่าจะต้องพัฒนาพลาสมาที่คล้ายๆกับดวงอาทิตย์ขึ้นที่สามารถที่จะปลดปล่อยพลังงานได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่เกิดผลเสียไม่เกิดสารกัมมันตรังสีที่เป็นอันตรายมากนักนะครับแล้วก็เป็นพลังงานหมุนเวียนนะเพราะว่าตัวไฮโดรเจนที่เป็นเชื้อเพลิงเอามาทำปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชั่นเนี่ยสามารถเอามาจากน้ำทะเลเบื้องต้นหรือในอนาคตถ้ามีเทคโนโลยีก็สามารถเอามาจากแหล่งน้ำอื่นก็ได้นะซึ่งน้ำก็เป็นสิ่งที่หมุนเวียนเกิดขึ้นบนโลกเรานะครับเพราะฉะนั้นคาดการณ์กันว่าถ้าการพัฒนานี้ประสบความสำเร็จเนี่ยมนุษย์ก็จะมีแหล่งพลังงานที่ไม่สิ้นสุดสามารถผลิตพลังงานจากน้ำได้นะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีการศึกษาวิจัยทางด้านพลาสมาขึ้นก็คือทำให้แก๊สแตกตัวเป็นสถานะที่4ที่เรียกว่าพลาสมามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อสร้างพลาสมาที่มีความหนาแน่นมากขึ้นเรื่อยๆให้ใกล้เคียงกับพลาสมาบนดวงอาทิตย์นะครับการดำเนินการอย่างกล่าวเนี่ยดำเนินมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงปี 1950 นะมาถึงตอนนี้ก็เกือบ70 กว่าปีแล้วมีการทดลองต่างๆจนกระทั่งสามารถทำเครื่องพลาสมาที่เรียกว่าเครื่องโทคามักขึ้นโทคามักเป็นเครื่องพลาสมาที่ได้รับการทดลองและยืนยันว่าสามารถสร้างพลาสมาที่เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชั่นได้ซึ่งงานวิจัยที่เกี่ยวกับพลาสมาฟิวชั่นเนี่ยก็จะเกิดในประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่ใน EU อเมริการัสเซียยุโรปแล้วก็หลังจากนั้นก็ย้ายมาที่เกาหลีแล้วก็อินเดียนะปัจจุบันเนี่ยประเทศหลักๆที่มีความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจเนี่ยมีการวิจัยทางด้านพลาสมาฟิวชั่นนะเพื่อเป้าหมายสร้างพลาสมาที่มีสถานะคล้ายดวงอาทิตย์เพื่อเป้าหมายสุดท้ายก็คือสร้างพลังงานที่ไม่สิ้นสุดขึ้นนะครับ
ประเทศไทยเราเนี่ยเริ่มมีความสนใจที่จะทำงานวิจัยเรื่องนี้เมื่อประมาณสักเกือบ 6-7 ปีที่ผ่านมานะโดยสทนหรือว่าสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติเนี่ยมีการรวมกลุ่มนักฟิสิกส์ที่เกี่ยวข้องนักพลาสมานักพลาสมาฟิสิกส์พลาสมาอินจิเนียริงนะครับที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าระบบสุญญากาศหรือระบบไฟฟ้าแรงสูงมาคุยกันเพื่อที่จะผลักดันงานวิจัยเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นนะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่มีโครงการพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์ฟิวชั่นขึ้นแล้วก็มีการผลักดันให้เกิดการทำวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะในส่วนของโครงการที่ทางมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้รับมาเนี่ยก็จะทำหน้าที่เพื่อสร้างพลาสมาที่เรียกว่าพลาสมาความหนาแน่นสูงที่ใช้หลักการของคลื่นเฮลิคอนนะครับหรือคลื่นวิทยุเพื่อไปกระตุ้นให้พลาสมามันแตกตัวแล้วก็ดูดกลืนพลังงานอย่างรวดเร็วนะครับภายใต้สนามแม่เหล็กเนี่ยมันสามารถสร้างพลาสมาที่มีความหนาแน่นใกล้เคียงกับพลาสมาที่เกิดในต่อปฏิกรณ์หรือเครื่องโทรขมักเพราะเครื่องโทรขมักเนี่ยมันจะใหญ่มากแล้วก็มีความซับซ้อนมากการทดลองพื้นฐานนี้จะทำได้ยากเพราะเครื่องพลาสมาเชิงเส้นเนี่ยจะช่วยทำให้นักวิจัยเนี่ยศึกษาเกี่ยวกับคุณสมบัติพื้นฐานทางฟิสิกส์ของพลาสมาการศึกษาวัสดุที่จะต้องใช้เป็นผนังของต่อปฏิกรณ์นิวเคลียร์หรือเครื่องโทรขมักนี่สำคัญมากเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการสร้างพลาสมาที่ใกล้เคียงกับดวงอาทิตย์เนี่ยทำได้ในช่วงเวลาสั้นๆนะหลักวินาทีเท่านั้นนะครับแต่ว่าในการใช้งานเพื่อผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้องเกิดพลาสมาอย่างต่อเนื่องนะดับไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นวัสดุที่จะใช้เป็นผนังของเครื่องโทรขมักเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับที่อยู่ในระหว่างการศึกษาวิจัยค้นหากันอยู่เพราะเครื่องนี้ปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นเครื่องที่สามารถทำให้นักวิจัยเนี่ยทดลองวัสดุที่สังเคราะห์ขึ้นมาที่จะใช้ในการศึกษาว่ามันสามารถทนการชนของไอออนที่มีอุณหภูมิเป็นล้านองศาเนี่ยได้นานแค่ไหนมันเกิดการเสียหายหรือว่าเกิดการสึกกร่อนขึ้นยังไงแล้วก็หาวิธีพัฒนาโครงสร้างของสารที่ยังไม่มีนะให้มันสามารถทนได้อย่างต่อเนื่องอย่างน้อยปีหรือ2 ปีนะครับหรือมากกว่านั้นอันนี้คือที่มาของงานวิจัยของเครื่องพลาสมาเชิงเส้นตัวนี้นะครับก็งานวิจัยอันนี้มันเป็นงานวิจัยค่อนข้างต้องใช้ความรู้หลายส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องในการสร้างพลาสมานะหลักการหลักเนี่ยก็ใช้ความรู้ที่ผมเคยทำวิจัยตอนเรียนปริญญาเอกนะตอนเรียนปริญญาเอกก็ใช้เวลาเกือบ5 ปีในการทดลองศึกษาฟิสิกส์ของคลื่นเฮลิคอนในการทำพลาสมาที่มหาวิทยาลัยนางโกย่าก็ได้ประสบการณ์มาเพียงพอแล้วก็จากการที่ห้องปฏิบัติการวิจัยพลาสมาและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยได้มีการสะสมอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆแล้วก็มีทีมวิจัยก็มั่นใจว่าเราสามารถออกแบบเครื่องได้ออกแบบตัวเครื่องนี้ได้แล้วก็สามารถสร้างส่วนประกอบขึ้นมาเองอุปกรณ์บางอย่างเราต้องซื้อมาจากต่างประเทศแต่ว่าส่วนประกอบหลักๆเช่นระบบสุญญากาศในการสร้างพลาสมาอย่างแรกก่อนเราต้องสร้างระบบสุญญากาศที่สามารถสร้างความดันได้ในระดับ10 กำลังลบ 5 ทอลบ 5 ทอก็คือความดันที่ต่ำกว่าความดันบรรยากาศนี่ไงล้านกว่าเท่าเพราะฉะนั้นชิ้นส่วนต่างๆที่มาประกอบกันเนี่ยจะต้องมีการกลึงมีการเชื่อมที่จะต้องใช้ทักษะที่สูงมากซึ่งอันนี้เรามีการสะสมงานวิจัยมาแล้วส่วนที่2ที่สำคัญก็คือระบบส่งคลื่นวิทยุเพราะว่าในการทำให้เกิดพลาสมาเนี่ยเราต้องกระตุ้นอิเล็กตรอนที่อยู่ในแก๊สเนี่ยให้มันมีพลังงานแล้วก็เกิดการชนกับอะตอมของแก๊สเกิดการแตกตัวซึ่งต้องใช้ความถี่ในช่วงคลื่นวิทยุระดับ10 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็มีกำลังระดับเกิน1 กิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับอุปกรณ์พวกนี้ในเมืองไทยยังไม่มีบริษัททำขายหรือต่างประเทศก็จะแพงมากเลยเพราะโดยทีมวิจัยเนี่ยมีทักษะในการออกแบบตัวอุปกรณ์คลื่นความถี่สูงแล้วก็สามารถออกแบบแล้วก็สร้างทดสอบได้ส่วนนี้เราต้องสร้างเองขึ้นมาทั้งหมดด้วยอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญในการทำให้เกิดพลาสมาความหนาแน่นสูงก็คือแม่เหล็กที่มีความเข้มระดับ500 เกาต์ขึ้นไปนะครับโดยเฉพาะแม่เหล็กไฟฟ้าการที่จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กเกิน500 เกาต์เนี่ยมันจะต้องจ่ายกระแสในระดับมากกว่า100 แอมแปร์นะครับเพราะฉะนั้นตัวลวดทองแดงที่จะมาทำขดลวดเนี่ยจะต้องเป็นลวดทองแดงพิเศษที่มีรูกรวงข้างในแล้วก็มีขนาดใหญ่พอสมควรแล้วจะต้องมีการออกแบบมีการจำลองมีการศึกษาเพื่อที่จะพันขึ้นมาเป็นขดลวดที่จะสร้างสนามแม่เหล็กเชิงเส้นนะในระดับ500 เกาต์ได้เนี่ยถ้าเราซื้อเนี่ย1 ขดก็หลักไม่ต่ำกว่า 300,000 บาทเพราะฉะนั้นเรามีเงื่อนไขว่า1 ขดเนี่ยเราใช้งบประมาณได้ไม่เกิน
50,000 บาทเราก็เลยต้องออกแบบเองสร้างเองขึ้นซึ่งโน้ตฮาวที่เราได้ทั้งหมดเนี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถนำไปพัฒนางานวิจัยอย่างอื่นด้วยเพราะขบวนการสร้างเครื่องพลาสมาความหนาแน่นสูงเนี่ยทำให้เราได้พัฒนาทักษะเชิงวิศวกรรมที่เกี่ยวข้องที่สำคัญหลายอย่างที่เป็นพื้นฐานของประเทศในการพัฒนาในอนาคตนะในการวิจัยอย่างอื่นต่อไปด้วยตัวเครื่องพลาสมาที่เราได้มาเนี่ยก็จะทำให้สามารถใช้ในการวิจัยพื้นฐานของตัวพลาสมาเองพื้นฐานของการส่งคลื่นวิทยุพลังงานสูงกำลังสูงหรือว่าการควบคุมตัวสนามแม่เหล็กหรือแม้แต่การที่เอาพลาสมาไปเกิดอันตรกิริยากับวัสดุอันนี้ก็จะเป็นสถานีวิจัยที่จะให้นักวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถมาทำวิจัยได้เกิดองค์ความรู้หรือจะเรียกว่าเทคโนโลยีก็ได้นะเพราะเราได้เทคโนโลยีของการสร้างตัวส่งกำลังคลื่นวิทยุระดับกิโลวัตต์ความถี่สูงระดับเมกะเฮิรตซ์ซึ่งอันนี้ยังไม่มีบริษัทในเมืองไทยหรือในโลกนี้มีไม่กี่บริษัทที่ทำขายเพราะนักวิจัยไทยถ้าจะต้องใช้เครื่องส่งคลื่นวิทยุพลังงานสูงหรือกำลังสูงเนี่ยเราต้องซื้ออย่างเดียวเลยปัจจุบันแล้วซื้อในราคาที่แพงมากซึ่งตอนนี้เราสามารถทำได้เองแล้วก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในงานวิจัยอย่างอื่นด้วยนอกจากพลาสมาแล้วในกระบวนการทางเคมีทั้งหลายในกระบวนการทางการเกษตรหรือทางการแพทย์เนี่ยซึ่งจำเป็นต้องไปกระตุ้นด้วยความถี่สูงระดับเมกะเฮิรตซ์เนี่ยเราสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีเนี่ยไปใช้ได้ไปประยุกต์ได้นะหรือว่าระบบสูญญากาศที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปพัฒนางานวิจัยที่เกี่ยวข้องอย่างอื่นเช่นระบบพลาสมาสำหรับการเคลือบอะไรพวกนี้นะหรือว่าทางการเกษตรเช่นเทคโนโลยีการอบแห้งที่ความดันต่ำก็สามารถใช้องค์ความรู้ที่กับระบบสูญญากาศได้หรือส่วนที่เกี่ยวกับแม่เหล็กเองเนี่ยก็จะยังเป็นส่วนที่สำคัญในการพัฒนางานวิจัยทางด้านวัสดุศาสตร์ต่างๆในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการเพื่อสร้างเครื่องพลาสมาความหนาแน่นสูงเนี่ยเราจะต้องพัฒนาในเชิงอินจิเนียริงการที่เราจะพัฒนาในเชิงอินจิเนียริงของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยต้องใช้ความรู้ทางฟิสิกส์ในการที่จะต้องหาทางดัดแปลงนะเพราะว่าเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เนี่ยมันไม่ได้พร้อมเหมือนในประเทศที่พัฒนาแล้วเราต้องพยายามหาวัสดุมาทดแทนเพื่อให้เราสามารถสร้างมันขึ้นมาให้ได้อันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายมากในงานวิจัยนี้นะครับการวิจัยตรงนี้ก็คือเราเน้นที่จะพัฒนาขึ้นอีกสร้างเทคโนโลยีให้ใกล้เคียงกับที่ต่างประเทศก็ทำได้แล้วเพื่อให้มีสถานะทางเทคโนโลยีใกล้เคียงกับเขานะมันจะเกิดความร่วมมือเมื่อเราทำขึ้นมามีสถานภาพใกล้เคียงกับเขาแล้วตอนนี้หลังจากที่เรามีเครื่องพลาสมาเชิงเส้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในเวทีระดับนานาชาติได้แล้วที่เกี่ยวกับเรื่องของการวิจัยทางด้านพลาสมาที่เกี่ยวกับการวิจัยทางด้านฟิวชั่นมันก็จะเกิดความร่วมมือกันเมื่อเรามีสถานะใกล้เคียงกันซึ่งตอนนี้หลังจากเราได้พยายามทำมา3 ปีกว่าเนี่ยเรามีสถานะทางเทคโนโลยีพลาสมาเนี่ยในระดับอาเซียนนะเครื่องนี้ถือว่าเป็นเครื่องแรกในอาเซียนนะครับในประเทศไทยนี่เราเป็นเครื่องแรกอยู่แล้วก็ในอาเซียนที่วิจัยทางด้านนี้ก็มีมาเลเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียที่วิจัยเรื่องนี้อยู่ประเทศที่มีความก้าวหน้าที่สุดทางพลาสมาก็คือมาเลเซียกับสิงคโปร์เพราะเทคโนโลยีนี้เราถือว่าใกล้เคียงกับเขาหรือว่าเป็นเครื่องที่เขายังไม่ได้ทำขึ้นนะคือไม่ใช่เขาทำไม่ได้นะเขาก็อาจจะยังไม่สนใจที่จะทำมันขึ้นมาแต่ว่าโดยเทคโนโลยีนี้เขาก็มีความสนใจนะก็จะเริ่มมีการแลกเปลี่ยนขึ้นที่จะมาแชร์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกันแล้วก็น่าจะนำไปสู่การร่วมมือกันในระดับนานาชาตินอกจากในอาเซียนแล้วเพื่อจะวิจัยองค์ความรู้ทางฟิสิกส์ที่เกี่ยวกับทั้งพลาสมาเองหรือเกี่ยวกับเทคโนโลยีนิวเคลียร์ฟิวชันด้วยในอนาคตนะเครื่องนี้ถือว่าอาจจะเป็นศูนย์กลางทางด้านพลาสมาความหนาแน่นสูงในประเทศไทยก็ได้นะพลาสมาที่สร้างด้วยคลื่นวิทยุนะครับเพราะนักวิจัยรุ่นใหม่เนี่ยก็สามารถมาร่วมมือกับเราได้นะเราสามารถที่จะสนับสนุนให้ใช้เครื่องนี้เพื่อทำวิจัยในการศึกษาคุณสมบัติของพลาสมาฟิสิกส์ของพลาสมาอันตรกิริยากับคลื่นวิทยุอะไรพวกนี้นะหรือการวัดพลาสมาอะไรพวกนี้นะหรือระบบสูญญากาศนอกจากจะสนับสนุนนักวิจัยระดับปริญญาตรีบัณฑิตศึกษาหรือแม้แต่นักวิจัยหลังปริญญาเอกนะครับก็สามารถที่จะหรือนักวิจัยใหม่นะที่สนใจจะศึกษาคุณสมบัติของพลาสมาหรือว่าการพัฒนาวัสดุที่จะต้องใช้พลาสมาในการทดสอบแทนที่จะต้องไปใช้ที่ญี่ปุ่นจีนหรือเกาหลีหรือแม้แต่ยุโรปเนี่ยก็สามารถเดินทางมาร่วมมือกับเราในการใช้พลาสมาที่เรามีอยู่ได้ห้องปฏิบัติการพลาสมาและเครื่องดับไฟฟ้าเนี่ยเรามีเป้าหมายก็คือวิจัยเพื่อสร้างเทคโนโลยีในอนาคตนะแล้วก็ขณะเดียวกันก็คือ
สร้างเทคโนโลยีในปัจจุบันเพื่อใช้ประโยชน์ด้วยนะครับที่เกี่ยวข้องกับความชำนาญของเราก็คือพลาสมาคลื่นไมโครเวฟคลื่นวิทยุนะครับเพราะงานวิจัยจะมีทั้งงานวิจัยที่หวังผลประโยชน์ระยะปัจจุบันนะปัจจุบันก็คือเนี่ยพัฒนาเทคโนโลยีไมโครเวฟสำหรับการอบแห้งการสกัดพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ให้กับผู้ประกอบการในการแปรรูปต่างๆเนาะแล้วก็เทคโนโลยีพลาสมาเนี่ยก็อาจจะหวังว่าอีก5ปี10ปีข้างหน้าเนี่ยเราก็อาจจะมีเทคโนโลยีพลาสมาเอามาประยุกต์สร้างเทคโนโลยีอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะเพราะเราวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้ในอนาคตแล้วก็ใช้องค์ความรู้ที่มีอยู่เนี่ยเพื่อสร้างเทคโนโลยียกระดับการผลิตของผู้ประกอบการในพื้นที่ในภาคใต้หรือในประเทศไทยนะครับเพื่อสามารถแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรหรือในเชิงอุตสาหกรรมนะไอ้นั้นก็เป็นเป้าหมายที่สูงสุดนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมนะเพราะสิ่งที่สำคัญที่เรามีความมุ่งมั่นปัจจุบันก็คือใช้เทคโนโลยีการพัฒนาการทางฟิสิกส์เนี่ยมายกระดับกระบวนการผลิตเพื่อแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็สร้างงานขึ้นในพื้นที่นะครับอันนี้คือเป้าหมายหลักของงานวิจัยที่เราทำอยู่ครับแล้วก็ที่สำคัญแน่นอนเราจะต้องทำวิจัยเพื่อสร้างรายได้ด้วยนะเพราะว่านักวิจัยที่ทำงานอยู่เนี่ยก็จะต้องสามารถมีรายได้เข้ามาใช้ในการทำงานนะในการพัฒนาต่อเพราะฉะนั้นงานวิจัยของเราเนี่ยจะต้องพยายามให้เลี้ยงตัวเองได้สร้างองค์ความรู้ใหม่นำองค์ความรู้ไปแลกเปลี่ยนกับทุนวิจัยหรือว่ากับผู้ประกอบการนะที่จะทำให้เราสามารถมีรายได้แล้วก็พัฒนางานวิจัยได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็พัฒนาผู้คนด้วยนะนักศึกษาแล้วก็นักวิจัยใหม่ๆ